าร์ฟอร์เมอร์ไม่ ก็คือติดเลย ความแน่นอนของระบบตุรกี ลงไฟดึกดื่นแค่ไหนมีรถบัสวิ่งเข้าเมืองปะ ถามค่ารถไหม ฮะ ถามค่ารถ เดี๋ยวลองถามดูว่าจ่ายว่าเท่ากันปะ Kaç kişiyiz abicim? 260. Tamam. เดี๋ยวเดินไปดูราคาน้ำมัน อันนี้คนรอแท็กซี่ตอนเที่ยงคืน ราคาน้ำมัน มาดูรูมทัวร์กันนะคะรูมทัวร์แบบนิดหน่อย เปิดไฟสิ สวัสดีค่ะ Cat of the Day วันนี้เอาเดินมาแล้ว เช้าวันต่อมา นี่คือวิวหน้าบ้าน โอ้โห ต้นเลมอนรุมมา เริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยซูเปอร์มาร์เก็ตไปดูว่าที่นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่มีอะไรกันบ้าง หน้าสตรอเบอรี่แล้ว โอ้โห อยากซื้อกะหล่ำปีไปกิน กิน1 อาทิตย์เลย นะลูกหนึ่งนี่นะ ลูกนี้น่าจะมี5 โลอยู่นะ กินได้1 อาทิตย์ ถั่วตุรกีอุ้ยเปลือกมันกรอบร่อนไงนะ เหมือนคั่วมา แต่ดูเปลือกดิเป็น คือถั่ว ราคาเดือที่ตุรกี ก็แพงเหมือนเนี่ย มาจากแกะ ดูเอาเถอะตุรกีขนาดเมืองมุสลิม ขายไวน์ไม่มีกำหนดเวลาด้วย ที่นี่อยู่เส้นศูนย์สูตรเดียวกับอิตาลี ถือว่ามีพันธุ์องุ่นใกล้เคียงกัน ภูมิอากาศก็ใกล้เคียงกัน แถมดินดีด้วย ไวน์ที่นี่ก็รสชาติโอเคดีใช้ได้เลย เดี๋ยวจะลองกินซีมิตอันแรก อันนี้ไม่แพง 19 เตอร์กิชลีลานี่คือของที่ซื้อในเช้าวันนี้ สินค้าทุกอย่างในตุรกีราคาแพงขึ้นมากจริงๆ อาหารเช้าในวันนี้ไม่เช้าสิเที่ยงละข้าวหมกไก่กับสลัด คือรถเมล์ไปเที่ยววันนี้ ออกจากบ้านสายออกตั้ง4:30แน่ Var mı indi? อู่รถเมล์โรงเรียน โอ้เขามีชุดนักเรียนด้วยอ่ะ สุดยอด ปีนรั้วด้วยจ้า ชุดเจ้าสาวชาวตุรกี มีแต่ยาวๆ สวยอยู่นะวิ้งวิ้ง ไป
ตายละที่อยากขนกลับอ่ะ เห็นแล้วอะโอ้โห อยาก ป๊อกอาย สมัยเรียนมหาลัยชอบมาก มาแล้วหวยขูด100 ล้านเลยนะ โจไม่ตัดผมเหรอ หืม เธอไม่ตัดผมเหรอ ลองระบบตุรกีไง พี่ชายเขาสัชวนแล้วนะ แต่ถ้าเป็นมามาลิสนี่ มันนักท่องเที่ยวยิ่งกว่านี้อะ ทรานส์ฟอร์เมอร์ หรอนึกว่าหัวกันดั้มแบบแขกๆ นี่คือรูปปั้นอะไรคะ น่าจะเป็นพระเจ้าตากสินของชาวตุรกี พระเจ้าตากสินของชาวตุรกี มีขี่ม้าถือดาบ เมื่อวันดีนะมีที่นั่งตรงกลางให้ด้วย มีที่นั่งตรงกลางด้วย ไม่ใช่แบบของร้านใดร้านหนึ่งนะ ซื้ออะไรแล้วมานั่งกินตรงนี้ก็ได้ ฮัลโหล กุ้งโลละ800นี่ You buy your fish here. I am cooking in the restaurant. นี่ไงอ๋อจะเป็นแบบนี้ ไข่ดาบ ไข่มีด เขาชอบใช้มีดยาวๆอะนะ อันนี้แบบโอ้ยแบบ ไปแล้วจ้าโจโจ เข้าช็อปกาลาตาสลายเรียบร้อยต้องการไอศครีมอย่างอื่นปะเอาไอศครีมป่ะ เอาอันหนึ่งก็ได้นะ ผู้ชายเลี้ยงขนมมีความสุขมากกำลังจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกทางด้านบนเขา แต่หาทางเดินขึ้นไปก่อน ถ่ายดาวสด มีแมวสีขาวเปล่า สีอ่ะ ไม่แมวสีขาว ตาของสี โจโจดูอะไรอ่ะ วันแชมเปี้ยนชิพ หรอ วัดบอร์ดกับชาวตัน หรอ ก็ดูให้คุ้นเคยก่อนเดี๋ยวปีหน้าก็คงมาเล่นกับ2 ทีมนี้แหละ ปีหน้าเธอก็จะเป็นจ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพแล้วเหรอ ถ้าได้จ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพก็ไม่เร็วนะ เขาไม่แย่ ก็แชมป์ว่ะ คนตุรกีนี่รักแมวมากจริงๆอะเนี่ย ดูดิ หนังสือการ์ตูนแมวอ่ะ นิทานแมว ไม่มีตัวอื่นนะมีแต่แมว แต่ดีๆสวยนะเนี่ย มีภูเขาหิมะด้านหลัง ที่นี่ไม่เหมือนเมืองไทย ช่างตัดผมมีแต่ผู้ชาย ตัดได้ทั้งชายและหญิง มื้อเย็นในวันนี้ ตุรกีแบบใด มีข้าวต้มไข่เจียวและกุนเชียงและผัดผัก จบของคาวและต่อด้วยของหวานทีรามิสุที่ตุรกีจะอร่อยเหมือนที่อิตาลีหรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมดู อร่อยนะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ขณะนี้เป็นเวลา7:20 นาทีพระอาทิตย์เพิ่งขึ้นได้สักครึ่งชั่วโมง อุณหภูมิเช้าวันนี้อยู่ที่11 องศา สบาย
ทางนู้นเป็นทางเดินออกไปถนนใหญ่ เลิกเช่าบ้านออกมาจากตัวเมืองนิดหน่อยจะได้บรรยากาศความเงียบสงบฝั่งตรงข้าม ต้นที่อยู่ริมๆนี้เข้าใจว่าเป็นลูกพวกเบอร์รี่นะ เห็นลูกแล้วเหมือนลูกบลูเบอร์รี่ แล้วก็มีต้นส้ม สีแดงๆไม่แน่ใจว่าอะไรแต่น่าจะเป็นดอกไม้เดี๋ยวพาไปดูต้นเลมอนที่พักเตรียมรองเท้าไว้ให้ใส่ในห้องน้ำแล้วดูสิทำไมเขาคิดว่าผู้หญิงต้องใส่คู่เล็กเนี่ยเช้าวันนี้เดี๋ยวจะออกไปตลาดนัดในเมืองตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดทุกวันอังคารอย่างสวยเข้าใจว่าเป็นดอกวิสเทเรียนะโอ้โหว้าวสะใจมากฝั่งตรงข้ามคือป้ายรถเมล์หนูเล็กๆอันนู้นป้ายรถเมล์รถเป็นของต้องพูดด้วยความมั่นใจเอาละจะได้ขึ้นรถตู้ละก็คงใช่ละเขาจะจอดเราแล้วรับเราแล้ว Salut, pas salut. สุดยอดถามพี่คนขับนี่ดูรถตู้ตืดขาขึ้นคนเอเชียแปลว่าต้องเดินกลางลมคนท้องถิ่นเขาออกมารับแดดยังไงเสียเราก็กลัวดำมาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะพามาทัวร์ตลาดกันมาดูว่าตลาดวันอังคารเขาขายอะไรกันบ้างขวดนี้น่าจะเป็นอะไรนะไอรานแบบโฮมเมดเอาเปล่าถั่ว300อู้ก็คิดได้ไรจ้าโอ้โหคุณพระคุณเจ้าเห็นแล้วตื่นเต้นเลยผักถูกจริงอ่ะไม่ร้านขายน้ำผึ้งโอ้โห400กระป๋องเหมือนพวกอะไรอะน้ำมันเครื่องอ่ะเบลเพปเปอร์70ไปดูส้มโอ้ยส้มโล50เองสวัสดี200เธอนี่อันนี้100เดียวซีนิดคอนเทนต์ของเราในวันนี้คือการมาเดินตลาดเนี่ยเบอร์รี่กินไม่เป็นก็เขามีอันควานแค่แบบเหมือนแบบอารมณ์สับปะรดกระป๋องอะ50ไม่ใช่งูนเบอร์รี่อันนี้อ่ะลองถามดูก็ได้ว่าคืออะไรเดี๋ยวถามเจมินายนี่กดส่งมาแล้วจ้าผลไม้สีเขียวลูกพลัมสีเขียวถ้วยละ100นี่ไงสับปะรดถามว่าเขาหั่นยังไงนี่ไง
คนที่นี่เขากินแบบนี้ เธอทำไมส้มขนาดนี้ไม่มันส้มแบบ โอ้โห ลูกใหญ่นะเนี่ย เลือกเอาไว้ชอบเนื้อไหนโหแต่เนื้อนี่โคตรมันเลยเนี่ยซื้อกะทิกระป๋องแล้วแกงได้เลยอะไปเดินดูก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อผักแล้วกัน ไม่รู้เมนูก็ถาม AI เอาสะดวกสบายมาก คนที่นี่เขาไม่ซีเรียสถ่ายรูปติดเขาเห็นเราถือกล้องปุ๊บเขาจะหันมาชู2 นิ้วให้เลยนี่บางร้านมีเครดิตการ์ดด้วยส่วนใหญ่ก็ซื้อไข่กันเงินสดแล้วนะไข่ไก่ฟองละ5 โจ้เดี๋ยวซื้อกลับบ้านอย่าลืมเตือนให้ซื้อไข่นะซื้อร้านลุงนี้ด้วยค่ะ5เองนี่เดี๋ยวเดินฝั่งนู้นซื้ออะไรก็ได้เพราะว่าถุงแค่นี้เองเพราะเดี๋ยวเดินฝั่งนู้นแล้วไม่ได้มาร้านนี้ถ้าจะซื้อร้านลุงก็ซื้อเลยเสื้อ impressionist เซซาน ซื้อก็ได้น่ารักอยู่เอาละ100คนมุงใหญ่เลยอ่ะอุ้ยกางเกงวอร์ม100ถูกอ่ะเนี่ยวันก็เห็นไหมร้อนไงก็ว่าแล้วว่าจะกลับมาเอาร้านนี้แหละใจร้อนเนี่ยอยากซื้อผลไม้ไม่ต้องคิดเยอะซื้อลูกที่แบบอย่างเงี้ยสีแบบช้ำเลือดช้ำหนองเนี่ยคนรักเมียพาเมียมาจัดตลาดซื้อผักไปได้กลับจากตลาดแล้วซื้อของเต็มมือไปหมดได้ผลไม้กับผักและไข่แล้วก็แว่นตา และแว่นตา กันแดด เพราะว่าลืมเอาแว่นตากันแดดมาก็เลยต้องยอมเสียเงินซื้อนิดหน่อย เซซานด้วยนะ ด้วยค่ารถเมล์วันนี้เราได้เรียนรู้แล้วว่าต้องบอกคนขับว่าจะลงตรงไหนเพื่อจะได้ขึ้นรถไม่ผิดคันแล้วก็เขาจะได้คิดเงินแบบตามระยะทางเพราะว่ารถเมล์ที่นี่มันมีแบบตามระยะทางว่าไม่เกิน5 กิโลคิดราคาหนึ่งแล้วถ้า 5-10 กิโลก็ขยับมาอีกราคาหนึ่งเมื่อวานตอนขึ้นหนแรกไม่มีความรู้ขึ้นไปเลยเขาก็เลยชาร์จแบบราคาเต็มก็เลยแบบแพงนิดนึงก็วันนี้ก็รู้แล้วบอกคนขับเขาก็ชาร์จตามราคาที่แท้จริงเที่ยวหนึ่งประมาณเท่าไหร่30-35 บาทประมาณ35 บาทต่อเที่ยวก็โอเคนี่คือหน้าตารถเมล์เหมือนไมโครบัสน้อยๆสะดวกมากวิ่งตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนเปิดในแอปได้ต้องใช้แอปโดยเฉพาะของเขาไม่ใช่แอปของเขานะแต่ว่ามันเป็นแอปแบบชื่อแอปของยุโรปอะ Movies อะมันจะเป็นแบบบอกพวกรถเมล์ของยุโรปเนี่ย Google Map มันมองไม่เห็นแต่ว่า Movies อะเห็นแบบแน่นอนเวลาเพี้ยนนิดหน่อยแต่ถือว่าใช้ได้สตรอเบอรี่ครึ่งกิโล75 บาทสวยอยู่อันนี้หวานมากสวยจังเลยอ่ะวิสเทเรียทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสวยจังเลยปะเอาขาไปจุ่มน้ำทะเลกันโอ้โหไม่ใช่ทรายนะจ๊ะเป็นหินน้อยแต่เม็ดมันละเอียดกว่าที่นีสนะที่นีสฝรั่งเศสเม็ดมันใหญ่กว่านี้แต่เม็ดเป็นเม็ดกลมๆตรงนี้เอาไว้เต่าวางไข่ห้ามอาบแดดไม่ห้ามอาบแดดตรงนี้ไงแต่อาบตรงบริเวณอื่นได้ไปละจ้ากำลังจะเอาขาไปจุ่มน้ำทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทรายก็หยาบเหมือนเดิมโอ้แต่เย็นน่ะแล้วพรุ่งนี้จะใส่ชุดว่ายน้ำได้เหรอเนี่ยไม่เล่นเธอดูดิฮะนอนอาบแดดว้าเย็นเย็นไงเย็นมากโอ้แม่เจ้าเย็นค้างเปียก
เดียวกันมีหินหลายแบบ ตั้งแต่หินใหญ่ยันหินเล็ก เล็กมากจริงๆ ดูสิมันฝอยเลย มันก็นุ่มเท้าอยู่แต่ก็ดีนะมันไม่ค่อยเลอะเท้ามากอะมาซูเปอร์มาร์เก็ตแวะซื้อน้ำเรามาดูความรักแมวของคนที่นี่ โอ้โห น้องนั่งทานอาหารอยู่ อุปการะด้วยทางห้างนะจ๊ะเชิญกินเธอเนียมเธอดูราคาเบคอนดีกว่า เบคอน 180 กรัม 1,000 พันตอร์กิลิล่าบ้าบอมันไม่แพงเนี้ยเธอบ้าบอราคาเวอร์มากลิซ่าดังมากเลยอ่ะโอ้ยมีสติกเกอร์มีโฟโต้การ์ดด้วยมาอีกแล้ว สวัสดีค่ะน่ารักลายสวยจังลูก เครื่องดื่มของเรายี่ห้อนี้เป็น number one ของตุรกี ไม่มีแอลกอฮอล์และ มีโซดา ใช่ มันเป็นฟรุตจูสแบบใส่แอดก๊าซมีไอเทมลับ เหมาะสำหรับแล้วสับปะรดและมะพร้าว รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ สับปะรดกับมะพร้าวครับ รสชาติยังไงคะ สับปะรดมะพร้าวซ่าๆอร่อยดีหวานๆเล็ก หรอ ดูทรงมะพร้าวไม่น่าไปด้วยกันได้ มะพร้าวแบบมันใช้รูปเป็นมะพร้าวกะทิด้วยนะ ๆท็อปปิคาน่า อานานาส ท็อป ไหน ท็อป ดู ปิ สิ คาน่า จะชิมบ้างแต่สีเหมือนไอ้นี่มากเลยนะ สีเหมือนแบบ มะนาว ไม่ใช่ สีมันเหมือนน้ำบวยอ่ะ เป็นไงมะพร้าวมะพร้าว เครื่องดื่มที่นี่มันดีอย่างหนึ่ง มันไม่ค่อยหวาน เป็นที่หวานคืออะไรบักลาว่า โอ้อันนั้นกินแล้วแบบถ้าแบบเขาจะบอกว่าสมัยก่อนก็มีขาไงพอกินแล้วแบบตัดขาไปเลย ตอนนี้นั่งรถเข็นอยู่ อันนี้มันมีความแบบเวลาอะไรก็ตามโปรดักอะไรก็ตามที่มีมะพร้าวมันจะมีความแบบหืนมะพร้าวอะอธิบายไม่ถูกอะซึ่งไม่เคยคิดจะกิน ทุกอย่างที่มีมะพร้าวเอาไปไม่เหมาะอะเดี๋ยวจะกินอันนี้ดีกว่ามานี่เก็บไอเทมหนึ่งก่อน เก็บไอเทมหนึ่งอันนี้เราก็จะมา คือน้ำอะไร ก็เหมือนกันน้ำกาดและมะนาว น้ำมะนาว ไม่ต้องคิดเยอะ มันก็คือสไปซ์นี่เองจะเป็นน้ ไม่เป็นน้ำมะนาวเลย อารมณ์เหมือนกินน้ำจรวดอะลองกินดิ ำก็ทิ้งน้ำชงมะนาวโซดาที่บ้าน ใช่ แต่มาริมทะเลไงก็ไม่ต้องชงเอง ทะเล มีขวดแก้วรอดูพระอาทิตย์ตก ตอนนี้เท่าไหร่ยังไม่6 โมงเย็นแต่พระอาทิตย์ตกทุ่มหนึ่ง เฮ้ยนี่6 โมงแล้ว เอา6 โมงแล้ว 6:35โอเคพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ไม่แป๊บนะพระอาทิตย์ตกทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งเนี่ยนะ ไม่ต้องรอตกหมดก็ได้ตอนทุ่มหนึ่งก็แสง มื้อเย็นวันนี้พาสต้า เป็นเครื่องแล้วก็ปลา พาสต้าผีเสื้อและซอสอะไรนะกะเพรไก่พามาดูห้องน้ำหลังจากใช้ชีวิตอยู่มาแล้ว3 วัน เข้าวันที่ 3 เห็นที่แขวนผ้าเช็ดตัวไหม คือมันสูงมากนะ คิดดูว่าสูง162แต่นี่คือสุดแขนคือที่แขวนพอดี เนี่ยคิดดูดิ นี่คือสุดแขนนะ ยืนสุดแขนกล้องเนี่ยดูสุดแขนเลยนะที่แขวนมาเช็ดตัว บ้านเมืองหนาว ใช้แอร์เป็นทั้งฮีตเตอร์แล้วเป็นทั้งปรับความเย็น